Galaxy S22 Ultra มหาเทพตัวใหม่ล่าสุดจาก Samsung และนี่คือ iPhone 13 Pro Max มหาเทพที่ยังเทพอยู่จาก Apple แต่ว่าใครจะเทพเรื่องไหนมากกว่ากันในปี 2022 นี้ไปดูกันเลย เริ่มด้วยเรื่องของดีไซน์นะคะที่ทั้งคู่เนี่ยมากับ DNA ของตัวเองชัดเจนมากๆอย่างตัว Galaxy S22 Ultra เนี่ยถึงชื่อจะเป็น S Series แต่สำหรับผมเองคิดว่านี่คือ Note ค่ะด้วยความเหลี่ยมของตัวเครื่องนะคะด้วยการวางกล้องด้วยสีเบอร์กันดี้และด้วยการเก็บปากกาในเครื่องได้อีกครั้งนั่นเองส่วน iPhone 13 Pro Max นะคะสีเซียร่าบลูเนี่ยยิ่งใช้ไปใช้มาก็ยิ่งรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรื่องความสวยงามเนี่ยลองตัดสินใจกันดูนะคะว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันวัสดุด้านหลังค่ะจะเป็นกระจกด้านทั้งคู่แล้วก็จะกันน้ำกันฝุ่นนะคะที่ IP68 ทั้งคู่เช่นเดียวกันทีนี้เวลาถือใช้งานจริงค่ะตัว S22 Ultra เนี่ยจะมีความสูงกว่า iPhone 13 Pro Max อยู่นิดนึงค่ะน้ำหนักทั้งคู่นะ228 กรัมเทียบกับ iPhone 13 Pro Max ที่240 กรัมแต่ข้อดีสุดๆไปเลยค่ะก็คือปีนี้ Samsung นะไม่ทิ้งน้ำหนักนะคะที่ด้านบนเหมือนตอน S21 Ultra ซึ่งถือว่าเป็นการจัดวางบริเวณเลนส์กล้องได้ดีมากยิ่งขึ้นน้ำหนักทั้ง2เครื่องเลยบาลานซ์มากยิ่งขึ้นไปดูกันต่อที่เรื่องของจอนะคะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยชอบจอทั้งคู่เลยจอเนี่ยละเอียดยิบนะคะแล้วก็แสดงสีสันเนี่ยได้สวยงามทั้งคู่เช่นเดียวกันจอของตัว S22 Ultra เนี่ยจะเป็นจอ Dynamic AMOLED 2X นะคะ Refresh Rate อยู่ที่120 Hz ขนาด 6.8 นิ้วตัวนี้เนี่ยแสดงผลได้เป็นอย่างดีเลยนะไม่ว่าคุณจะดูภาพนะคะหรือว่าดูซีรีส์แล้วก็ที่สำคัญค่ะสามารถดันความสว่างไปได้ถึง 1750 นิตนะคะทีนี้ฝั่ง iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะเป็นจอ Super Retina XDR OLED Display Refresh Rate อยู่ที่120 Hz เท่ากันนะคะขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วสามารถดันความสว่างไปได้ที่ 1,200 นิตนะคะทีนี้เนี่ยเวลามาใช้งานจริงนะรู้สึกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะทั้งเรื่องของการแสดงผลนะคะเรื่องของสีสันหรือว่าแม้ดูในกลางแจ้งค่ะตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะสีของฝั่งเจ้า S22 Ultra เนี่ยน่าจะคมเข้มได้ใจกว่าแต่เรื่องของความสว่างเนี่ยสำหรับเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ใกล้เคียงกันเลยมาถึงเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนรอดูกันแน่นอนค่ะคือการแบทเทิลกล้องนั่นเองบอกก่อนว่านิ้วขอเทียบในมุมของความชื่นชอบของนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูไม่ทันกดพอสนะแล้วก็ลองเทียบกันด้วยตัวเองได้เลยนะคะทีนี้ถ้ามาคุยกันเรื่องสเปคก่อนสเปคเนี่ยฝั่ง S22 Ultra แอบจะมาวินไปเนาะทั้งในเรื่องของกล้องหลัก108ล้านพิกเซลทั้งในเรื่องของเลนส์ซูมนะคะมีออปติคอลซูมทั้ง3เท่า10เท่าแล้วก็ซูมได้สูงสุดที่100เท่านั่นเองแต่ว่า iPhone 13 Pro Max ถ่ายออกมาก็ไม่ธรรมดาทุกคนเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างภาพกันพร้อมๆกันเลยเริ่มจากภาพในเวลากลางวันแสงปกติกันดีกว่าค่ะปีนี้เนี่ยตัดสินใจได้ยากนะเพราะว่าทั้งคู่ถ่ายออกมาได้พอๆกันแล้วก็มีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันไปค่ะยกตัวอย่างเช่นบางภาพนะ iPhone ก็ถ่ายออกมาเหลืองกว่าดำกว่าบางภาพ Samsung ก็ถ่ายออกมาได้เหลืองกว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นคุณถ่ายอะไรนะคะแล้วก็แสงรอบๆตัวคุณเป็นยังไงแต่ถ้าอัพขึ้นโซเชียลว่าพอๆกันทีนี้การถ่ายภาพแบบพอร์เทรตแบบบุคคลนะคะสังเกตที่สกินโทนได้เลยฝั่ง iPhone จะอมเหลืองฝั่ง Samsung จะอมขาวขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบให้หน้าของคุณเนี่ยออกมาในโทนไหนแต่ถ้าเป็นเรื่องของการตัดขอบนะคะยังรู้สึกว่าฝั่ง Samsung จะทำได้ดีกว่าในหลายภาพเลยฝั่ง iPhone ก็ไม่ใช่ทำได้ไม่ดีนะคะในเวลากลางวันในแสงปกติก็ทำได้ดีรวมทั้งมิติของภาพนะรู้สึกว่าหลังเนี่ยมันเบลอกว่านะคะแต่ว่าฝั่ง Samsung เนี่ยจะสามารถเอาไปปรับแต่งต่อทีหลังได้ไปกันต่อที่การถ่ายภาพแบบย้อนแสงดีกว่าค่ะถ้าไม่มีคนอยู่ในภาพให้ Samsung นะแต่ว่าถ้ามีคนในภาพปุ๊บนะคะอันนี้แปลกใจนิดนึงว่า iPhone สามารถจะดึงนะความสว่างของตัวคนแล้วก็ความสว่างของหน้าเนี่ยออกมาได้ดีกว่าในหลายๆภาพก็เลยลองนะคะเอาเลนส์อัลตร้าไวด์กับเลนส์เทเลเนี่ยมาถ่ายคนดูบ้างลองถามพี่บีมดูแล้วสรุปว่าชอบตัวเองนะคะในเครื่องของ Samsung มากกว่ารู้สึกว่าผอมกว่าแล้วก็ภาพเนี่ยออกมาสีสดกว่านะคะทีนี้การถ่ายอาหารอันนี้ก็ยังให้ Samsung อยู่ดีนะเพราะว่า Samsung สามารถดึง element ของอาหารในจานออกมาได้น่ากินกว่านะคะแล้วก็สวยงามกว่าเลยไปลองถ่ายแมวดูบ้างค่ะแมวบอกว่าไม่ใช่แมวหรอกเนี่ยแหละบอกว่านะคะขนเนี่ยฝั่ง Samsung ละเอียดกว่าแล้วก็ตรงกับสีที่เราเห็นกว่าตัดขอบหูได้ดีกว่าส่วนการถ่ายวัตถุใกล้ๆนะคะฝั่ง Samsung เนี่ยแก้โดยการใส่โฟกัส enhancer เข้ามาส่วนฝั่ง iPhone เนี่ยจะมีการปรับนะคะไปใช้เลนส์อัลตร้าไวด์เพื่อที่จะถ่ายใกล้นะคะได้ทันทีเลยทั้งคู่ทำออกมาได้ดีพอๆกันนะบางคนชอบ iPhone บางคนชอบ Samsung นะนี่แล้วแต่ค่ะ
สีไหนตรงไม่ตรงทั้งคู่เลยอยู่ระหว่างตรงกลางนะคะก็คือบางอันก็สดไปบางอันก็จืดไปค่ะแต่ว่าทำได้ดีนะตัวอย่างต่อไปนะคะเป็นสายโอมากาเสะกันบ้างค่ะเพราะว่าโอมากาเสะจะใช้สีนี้แหละก็คือข้องมันจะอมเหลืองๆแบบนี้ใช่ไหมคะพอเจอสีนี้ iPhone ตายเฮ้ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคนโดยเฉพาะการถ่ายอาหารนะคะทำอาหารออกมาได้ไม่น่ากินเลย อันนี้ยอมรับตามตรงเลยนะฝั่ง Samsung นะคะแก้ปัญหานะกับบรรยากาศที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ได้ดีกว่าก็เลยรามไปถึงการถ่ายภาพที่เหมือนแบบอยู่ในเวลากลางคืนกึ่งผับนะคะฝั่ง Samsung เนี่ยก็ดึงภาพออกมาได้สวยกว่านะแต่ว่าบางภาพก็ออกเหลืองกว่านะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยเราถ่ายแล้วแสงไหนมันมาชนพอดีค่ะแต่ถ้าความฟุ้งเนี่ย iPhone เนี่ยฟุ้งกว่าเยอะเลยและเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจให้หมดนะคะอุ้มก็เลยเอาทั้ง2เครื่องขึ้นไปวัดกันต่อบนรูฟท็อปค่ะอยากรู้ว่าถ่ายภาพในเวลากลางคืนออกมาเป็นยังไงบ้างผลปรากฏว่าจริงๆแล้วฝั่ง iPhone เนี่ยถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะแต่ว่าดันแพ้ Samsung เพราะว่า Samsung เนี่ยนอกจากจะดึงนะคะทั้งภาพออกมาได้สวยงามตั้งแต่เลนส์อัลตร้าไวด์นะจนไปถึงเลนส์ซูมเองก็ตามและเขาเนี่ยยังมีนะคะออปติคอลซูมทั้ง3เท่า10เท่าแล้วก็ดันไป Space Zoom เนี่ยได้ที่100เท่าอีกด้วยซึ่งอันนี้อยากจะเล่าเลยนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นระยะ30เท่าใช่ไหมพอเราถ่าย Space Zoom ปุ๊บล็อกซูมเขาเก่งมากๆไม่ใช่มืออุ้มนิ่งนะคะล็อกซูมเขาเก่งค่ะก็คือ AI เนี่ยมันจะดูว่าเฮ้ยเราซูมไปแล้วใช่ไหมมันก็จะล็อกให้ทำให้มือของเรานิ่งด้วยเหมือนที่เราถ่ายพระจันทร์ดวงนี้นะคะคล้ายๆกันอย่างนั้นเลยทีนี้ถ้าถ่ายบุคคลในเวลากลางคืนค่ะก็สังเกตดูว่าฝั่ง iPhone นะก็ถ่ายออกมาได้สวยงามนะคะ Samsung ยังเหลืองกว่าเลยในบางภาพเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงการตัดขอบหลังเนาะแล้วก็ทำให้ภาพข้างหลังเนี่ยมันดูสว่างขึ้นมาฝั่ง Samsung จะทำตรงนี้ได้เก่งกว่านะคะการตัดขอบด้านหลังเป็นยังไงบ้างถ้าเอาแบบหลังเบอร์รู้สึกว่าฝั่ง Samsung เนี่ยจะเบอร์หลังได้ละเอียดกว่านะคะดูจากเม็ดโบเก้ของตึกต่างๆที่เห็นอยู่ตอนนี้ฝั่ง iPhone เองก็ถือว่าเก่งนะคะแล้วก็บางภาพเนี่ยถ้าสมมติไปอยู่ใกล้ๆวัตถุมากๆหรือบุคคลมากๆเนี่ยโบเก้ของ iPhone เนี่ยก็จะกลมโตเป็นดวงโตเลยลองวิดีโอนะคะซีเนมาติกค่ะกับพอร์เทรตวิดีโอซึ่งจริงๆก็คือคล้ายๆกันนะเนาะสังเกตดูอันนี้ลองเดินมาทำได้ดีคนละแบบนะแต่อุ้มแอบชอบสีของ iPhone มากกว่า สวัสดีตอนเช้านะคะตอนนี้เราก็ตื่นมาทานข้าวเช้ากันค่ะที่ตรงนี้ด้านหลังเห็นอรินเนาะกำลังนั่งชิลอยู่นะคะมองไม่เห็นกล้องด้วยก็กลายเป็นว่าฝั่ง S22 Ultra เนี่ยน่าจะเต็มขอบจอกว่าแต่ว่าสังเกตดูว่าหน้าของฝั่ง iPhone เนี่ยจะไม่เนียนเท่าฝั่ง S22 Ultra นะคะเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าเต็มกรอบทั้งคู่เลยเนี่ยนี่อุ้มยืดสุดแขนทั้งคู่แล้วนะได้ประมาณนี้ค่ะไปกันต่อที่เรื่องของ performance แล้วก็แบตเตอรี่กันดีกว่าค่ะจริงๆปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ Samsung ยอมใส่ Qualcomm Snapdragon นะคะมาให้กับเรือธงของเขาตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 ขนาด4นาโนเมตรส่วนฝั่ง iPhone นะคะก็มาพร้อมกับชิปเซตตัวล่าสุดของเขาเช่นเดียวกันก็คือ A15 Bionic นะคะขนาด5นาโนเมตรใช้งานจริงๆเป็นยังไงบ้างถ้าถามอุ้มนะคะการใช้งานทั่วไปลื่นไหลทั้งคู่พอๆกันเลยทีนี้ค่ะมาวัดกันที่เรื่องของแบตเตอรี่ดีกว่าค่ะอุ้มเนี่ยเริ่มทดสอบนะด้วยการใช้งาน5ชั่วโมงครึ่งเท่ากันนะเปิดแมปพร้อมกันดูวิดีโอพร้อมกันนะคะผลปรากฏว่าแบตนะของ S22 Ultra จะเหลือ 42% ส่วนฝั่ง iPhone 13 Pro Max นะคะจะเหลือ 60%ก็แปลว่าฝั่ง iPhone นะทำได้ดีกว่าประมาณ 18% ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะคะก็จะสามารถอยู่ได้เพิ่มเติมประมาณ2ชั่วโมงเลยทีเดียว
ทีนี้อุ้มเลยเอามาเล่นเกมดีกว่าค่ะอุ้มมาเล่นเกม ROV 10 นาทีนะคะฝั่ง A22 Ultra เนี่ยแบตลดไป 5% ส่วน iPhone 13 Pro Max แบตลดไปไม่ลดเลยค่ะ 0% นะคะส่วนความร้อนนะฝั่ง A22 Ultra ค่ะความร้อนเนี่ยขึ้นมา 2.8 องศา iPhone 13 Pro Max ค่ะขึ้นมา 2.9 องศาความร้อนเนี่ยตัวเลขเนี่ยพอๆกันแต่เวลาจับอุ้มรู้สึกว่าฝั่ง A22 Ultra มีความร้อนที่มือมากกว่าไปกันต่อที่ Genshin Impact ดีกว่าค่ะอันนี้เขาเรียกว่าปรับเสียงใช่ไหมอุ้มก็ปรับนะคะต้องบอกงี้ก่อนอุ้มเนี่ยปรับเทสที่60 fps เปิดสุดทั้งหมดนะคะแล้วก็ปรับที่60 fps ทั้งคู่เล่นไป10 นาทีนะคะฝั่ง A22 Ultra เนี่ยแบตลดลงมา 3% ส่วนฝั่ง iPhone 13 Pro Max นะคะแบตลดมา 4% ค่ะแล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะคะฝั่ง iPhone 13 Pro Max เนี่ยอุณหภูมิขึ้นมาถึง 9.6 องศาส่วนฝั่ง A22 Ultra เนี่ยดันขึ้นมาแค่ 3.5 องศาเท่านั้นเองถ้าคุณเอามาเล่น Genshin Impact นะจะบอกว่าฝั่ง A22 Ultra แอบทำเรื่องความร้อนได้ดีกว่าแต่ว่าต้องบอกงี้ค่ะฝั่ง iPhone 13 Pro Max เนี่ยจริงๆมันสามารถปรับสุดได้ที่120 fps เลยนะสำหรับเกมนี้แต่อุ้มเทสที่60 fps เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะว่าอาจจะชอบเรื่องของอุณหภูมิหรือว่าอยากจะปรับให้มันสุดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สำหรับเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะความดังอุ้มให้ฝั่ง iPhone ดังกว่าแต่ว่าความมีมิติของเสียงนะเบสแน่นตึบเนี่ยอุ้มว่าฝั่ง Samsung เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะคะทีนี้เนี่ยอุ้มยังไม่ได้พูดถึงความสามารถอื่นๆของ S Pen นะจริงๆอุ้มแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะมี22ทิปแอนทิกไปให้ดูเดี๋ยวอุ้มขอใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะว่า S Pen เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่ฝั่ง iPhone เนี่ยยังไม่สามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นการเขียนแทนการพิมพ์หรือว่าการนะคะแปลภาษาด้วยปากกาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะและเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากมาเล่านะคะเป็นเรื่องของการชาร์จเร็วแล้วก็แบตเตอรี่นั่นเองค่ะ Galaxy A22 Ultra เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะคะให้ฟ้าชาร์จมาที่ 45 วัตต์นะคะยอมขยับขึ้นมาแล้วส่วนฝั่ง iPhone นะคะแบตจริงๆเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,350 มิลลิแอมป์นะคะส่วนการชาร์จเร็วหลังจากที่ทุกคนไปเทสกันมาสรุปว่าจะชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ 27 วัตต์นะคะผลของการเทสของอุ้มเนี่ยอุ้มลองนะสตาร์ทที่ 25% เท่ากันเลยนะแล้วก็ใช้นะคะหัวชาร์จที่สามารถชาร์จทั้งคู่ได้สูงสุดนะสรุปแล้วนะคะฝั่ง A22 Ultra เนี่ยจะขึ้นมา 50% ส่วนฝั่ง iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะขึ้นมา 43% แตกต่างกันอยู่ 7%ปิดท้ายด้วยเรื่องของราคาดีกว่าค่ะจริงๆทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มด้วยรุ่นนะ ROM 128 GB เหมือนกันเลยฝั่ง A22 Ultra ค่ะราคาจะอยู่ที่ 39,900 บาทแต่จะแตกต่างกันตรงที่ช่วงนี้นะคะเขาจะอัปเกรดให้ฟรีจากรุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB นะคะขึ้นมาเป็นรุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB นะถือว่าช่วงนี้เนี่ยคุ้มมากๆส่วนฝั่ง iPhone 13 Pro Max นะคะราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 42,900 บาทสำหรับรุ่นนะคะความจุ 128 GBเพราะฉะนั้นรุ่นไหนเหมาะกับใครหรออันนี้เนี่ยอุ้มเชื่อว่าหลายคนดูคลิปนี้จบนะคะน่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหนนะสำหรับอุ้มแนะนำง่ายๆแบบนี้ค่ะถ้าคุณต้องการใช้งานปากกาคุณต้องเลือก A22 Ultra อยู่แล้วแน่นอนนะคะส่วนใครที่ยังอยู่ใน Ecosystem ของ Apple ใช้ Apple Watch นู่นนี่นั่นคุณก็ยังเหมาะกับ iPhone 13 Pro Max มากกว่านั่นเองค่ะคนที่ชอบถ่ายรูปปีนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้สูสีใกล้เคียงสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกเอาเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยชอบโทนสีภาพในรูปแบบไหนค่ะการเล่นเกมนะคะก็ถือว่าทำ performance ออกมาได้ดีทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่ต่างกันนิดหน่อยการชาร์จเร็วนะคะที่ผัดกันวินไปเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะน่าจะตอบโจทย์เนี่ยหลายคนได้คุณเลือกรุ่นไหนคุณชอบรุ่นไหนเพราะอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันแล้วฝากกด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะวันนี้อุ้มไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้เป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ